ศีลานิสังสชาดกว่าด้วยอานิสงส์ศีลละไตรปิฎกอรรถกถาศีลานิสังสชาดกละศาสดาเมื่อประทับอยู่ณพระเชตวันมหาวิหารทรงปรารภอุบาสกผู้มีศรัทธาคนหนึ่งตรัสพระธรรมเทศนานี้มีคำเริ่มต้นว่าปัสสะสัทธายะศีลสัสสะดังนี้ได้ยินว่าอุบาสกนั้นเป็นอริยสาวกผู้มีศรัทธาเลื่อมใสวันหนึ่งเดินไปยังพระวิหารเชตวันถึงฝั่งแม่น้ำอจิลวดีในตอนเย็นเมื่อคนจอดเรือไว้ที่ฝั่งไปฟังธรรมไม่พายเรือที่ท่าน้ำจึงยึดปิติมีพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ให้มั่นลงสู่แม่น้ำเท้าของเขาหาจมน้ำไม่เป็นเหมือนคลื่นเวลาเดินไปกลางน้ำคล้ายกับเดินเหนือพื้นดินครั้นปิติมีพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ของเขาอ่อนลงเท้าของเขาก็เริ่มจะจมเขาจึงประคองปิติมีพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ให้มั่นเดินไปหลังน้ำถึงพระเชตวันถวายบังคมพระศาสดานั่งลงณส่วนหนึ่งพระศาสดาทรงทำปฏิสันถานกับเขาตรัสถามว่าดูก่อนอุบาสกท่านเดินทางมาถึงโดยเหน็ดเหนื่อยน้อยกระมังเมื่อเขากราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ข้าพระองค์ยึดเอาปิติมีพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์จึงได้ที่พึ่งเหนือหลังน้ำคล้ายกับเหยียบแผ่นดินมาจึงรับสั่งว่าอุบาสกมีใช่ท่านเท่านั้นที่ระลึกถึงพระพุทธคุณแล้วได้ที่พึ่งแม้แต่อุบาสกทั้งหลายก็ระลึกถึงพระพุทธคุณได้ที่พึ่งเมื่อเรืออับปางกลางสมุทรเมื่อเขาทูลอาราธนาจึงทรงนำเรื่องอดีตมาตรัสว่าในอดีตการครั้งศาสนาละกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้าอริยสาวกผู้เป็นโสดาบันโดยสารเรือไปกับกดุมพีช่างกระบกคนหนึ่งภรรยาของช่างกระบกนั้นมอบหมายช่างกระบกแก่เขาว่านายสุขทุกข์ของสามีดิฉันขอมอบให้เป็นภาระของท่านครั้นถึงวันที่7เรือของกดุมพีช่างกระบกอับปางลงในกลางสมุทรจนทั้งสองก่อแผ่นกระดานแผ่นหนึ่งลอยมาถึงเกาะแห่งหนึ่งช่างกระบกนั้นจึงฆ่านกปิ้งกินแล้วให้อุบาสกไม่ยอมบริโภคโดยกล่าวว่าอย่าเลยสำหรับเราอุบาสกคิดว่าในที่นี้นอกจากพระรัตนตรัยแล้วไม่มีที่พึ่งอื่นสำหรับเราเขาจึงระลึกคุณของพระรัตนตรัยลำดับนั้นเมื่อเขากำลังระลึกถึงพญานาคซึ่งเกิดในเกาะนั้นจึงเนรมิตร่างของตนเป็นเรือลำใหญ่มีเทวดาประจำสมุทรเป็นมานพต้นหนเรือเต็มไปด้วยรัตนะ7ประการเสากระโดงเรือทั้ง3สำเร็จด้วยแก้วมณีสีนิลใบเรือสำเร็จด้วยทองเชือกสำเร็จด้วยเงินคันใบเรือสำเร็จด้วยทองเทวดาประจำสมุทรยืนอยู่บนเรือประกาศว่าผู้จะไปชมพูทวีปมีไหมอุบาสกตอบว่าเราจะไปถ้าเช่นนั้นจงมาขึ้นเรือเถิดอุบาสกขึ้นเรือแล้วเรียกช่างกระบกขึ้นด้วยเทวดาประจำสมุทรกล่าวว่าได้แต่ท่านเท่านั้นคนนั้นไม่ได้อุบาสกถามว่าเพราะเหตุไรเล่าเทวดาประจำสมุทรตอบว่าเขาไม่มีคุณ
คือศีลและอาจาระ เหตุเป็นดังนั้นข้าพเจ้านำเรือมาเพื่อท่านมิใช่ผู้นี้เอาล่ะเราให้ส่วนนี้แก่คนนี้ด้วยทานที่ตนให้ด้วยศีลที่ตนรักษาด้วยภาวนาที่ตนอบรมช่างกระบกตอบว่าข้าพเจ้าขออนุโมทนาเทวดากล่าวว่าข้าพเจ้าจักพาไปเดี๋ยวนี้แล้วอุ้มเขาพาไปทั้งสองคนออกจากสมุทรไปถึงกรุงพาราณสีทางแม่น้ำบันดาลให้ทรัพย์อยู่ในเรือนของเขาทั้งสองด้วยอานุภาพของตนเมื่อจะกล่าวถึงคุณของการสังสรรค์กับบัณฑิตว่าควรทำความสังสรรค์กับบัณฑิตทั้งหลายหากว่าช่างกระบกคนนี้ไม่ได้สังสรรค์กับอุบาสกนี้จะพินาศในท่ามกลางมหาสมุทรนั่นเองจึงกล่าวคาถาเหล่านี้ว่าจงดูผลของศรัทธาศีลจาคะนี้เถิดพญานาคเนรมิตเพศเป็นเรือพาอุบาสกผู้มีศรัทธาไปบุคคลพึงสมาคมกับสัตตบุรุษเถิดพึงทำความสนิทสนมกับสัตตบุรุษเถิดด้วยช่างกระบกถึงความสวัสดีได้ก็เพราะการอยู่ร่วมกับสัตตบุรุษทั้งหลายเทวดาประจำสมุทรยืนอยู่บนอากาศแสดงธรรมกล่าวสอนอย่างนี้แล้วจึงพาพญานาคกลับไปวิมานของตนพระศาสดาทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแล้วทรงประกาศสัจธรรมแล้วทรงประชุมชาดกในเวลาจบสัจธรรมอุบาสกตั้งอยู่ในสกทาคามิผลอุบาสกโสดาบันในการนั้นครั้นเจริญมรรคให้ยิ่งขึ้นไปก็นิพพานพญานาคนั้นได้เป็นพระสารีบุตรส่วนเทวดาประจำสมุทรคือเราตถาคตชะนี้แหละ